ครับสวัสดีครับพบกับทิปทริคจิสตาแคทสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็จะนำเสนอในส่วนของคำสั่งที่อยู่ในหมวด Express ชื่อว่า Break Line Symbol Break Line Symbol นะครับเป็นสัญลักษณ์ที่เรามักจะใช้ใส่เมื่อวัตถุมีขนาดยาวหรือกว้างกว่าแบบที่จะแสดงได้นะครับรูปร่างก็จะเป็นลักษณะนี้ตัวนี้ซึ่งโดยปกติการทำเบรกไลน์เราต้องมาใช้โพลีไลน์นะครับสร้างมันขึ้นมาแต่ตัว GStarCat จะมีคำสั่งที่ช่วย create นะครับหรือสร้างเบรกไลน์ symbol ให้โดยอัตโนมัติครับผมคำสั่งนี้จะอยู่ที่หมวด express นะครับจากนั้นเลือกที่ modifyสังเกตบริเวณตรงกลางครับก็จะมีชื่อคำสั่งที่ชื่อว่า break line symbol อยู่เราก็เลือกเข้ามาเลยวัตถุตัวอย่างทางด้านขวานะครับเป็นคล้ายๆอาจจะเป็นท่อนะครับผมก็ลากจากซ้ายไปขวานะครับจากนั้นคลิกซ้าย1ครั้งโปรแกรมจะให้เลือกตำแหน่งที่จะทำเบรกไลน์นะครับผมก็เลือกที่เซนเตอร์ตรงกลางลักษณะนี้ได้แล้วอีกครั้งหนึ่งจับตรงกลางนะครับจากนั้นก็คลิกโปรแกรมจะสร้างเบรกไลน์ให้ทันทีนะครับเป็นโพลีไลน์ซึ่งช่วยประหยัดเวลาเราไม่ต้องใช้โพลีไลน์ลากเส้นเพื่อทำเบรกไลน์ใช้จากคำสั่งนี้ได้เลยครับผมพบกันใหม่ทิปทริคอาทิตย์หน้าจาก GStarCat สวัสดีครับ